อยู่กันที่น้ำตกคลองลานจังหวัดกำแพงเพชรค่ะสำหรับน้ำตกคลองลานห้ามนำเมื่อเข้าบริเวณจุดน้ำตกคลองลานห้ามนำอาหารเข้ามานะคะเพื่อความเป็นระเบียบจะมีจุดให้รับประทานอาหารด้านหน้าเมื่อกี้เราเดินขึ้นไปตรงจุดชมวิวนะคะจะเห็นความสูงของน้ำตกค่ะ